สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องร่างกายเป็นยาหม้อใหญ่และเรื่องอาการ32เรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงปล่อยวางอารมณ์ภายนอกเวลาภาวนาไม่ให้จิตใจคิดไปภายนอกให้ใจภาวนาพุทโธอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกหรือว่าเอาจิตใจดวงผู้รู้นั้นดูกายกตาสติกรรมฐานของตนมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองในตัวนี้เป็นบทฝึกจิตไม่ให้ออกคิดไปภายนอกจิตนี้มันหลงไปตามอารมณ์ต่างๆถ้าคิดออกไปภายนอกมันชอบใจเพราะมันเป็นไปตามอารมณ์กิเลสมารมันดึงเอาใจไปกิเลสราคะโทสะโมหะท่านก็ว่าเป็นมารจิตสังขารที่ปรุงแต่งคิดนึกไปภายนอกก็เป็นมารจนมาถึงขันธมารขันธมารก็คือว่าตัวเราทุกคนขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี่เป็นตัวมารโดยเฉพาะคือว่าเวลาร่างกายนี้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกิเลสมารสังขารมารมันก็ยกเอาร่างกายนี่แหละมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยไม่ให้เราปฏิบัติภาวนาว่าเราไม่สบายวันนี้ไม่สบายคืนนี้ไม่สบายหรือว่าวันนี้คืนนี้เหน็ดเหนื่อยมากไม่ต้องนั่งภาวนาเดี๋ยวจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแล้วก็มันก็จะเสี่ยมสอนจิตอีกแบบหนึ่งว่าเราไม่สบายอย่างนี้ร่างกายไม่สบายถ้านั่งสมาธิภาวนาเข้าโรคภัยไข้เจ็บมันจะกำเริบเอาถึงคนเราตายได้มันว่าไปอย่างนั้น อย่าไปเชื่อไปหลงเวลานั่งสมาธิภาวนามันจะเจ็บขนาดไหนก็ตามมึนซาอย่างไรก็ไม่ต้องไปสนใจหน้าที่ของเราตั้งใจบริกรรมภาวนาก็ตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธในใจนั้นหรือหน้าที่ตรวจกาพิจารณาร่างกายสังขารเพื่อให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงก็ให้ดูในร่างกายสังขารนั้นเพราะว่าร่างกายนี้เป็นยาหม้อใหญ่
ถ้าใครกำหนดกายพิจารณากายได้ก็ชื่อว่าเป็นยาหม้อใหญ่คือว่าแก้ได้ทุกอย่างจิตใจคนเราที่หลงไหลออกไปภายนอกก็เพราะไม่เห็นกายไม่รู้แจ้งในกายของตัวเองจึงได้ต่อเนื่องออกไปภายนอกเวลาภาวนาท่านจึงให้รวมจิตรวมใจเข้ามาความจริงใจคนเรานะมันอยู่ภายในอารมณ์ของใจมันอยู่ภายนอกจิตใจจริงๆนั้นมันไม่ได้ไปไหนความจริงมันไม่ได้ไปที่ว่าไปนั่นไปนี่คิดไปน่ะมันสังขารมารกิเลสมารมันเป็นทำเหมือนกับว่าไปโน่นไปนี่ตัวจริงก็คือว่าจิตดวงผู้รู้อยู่ในตัวนั้นมันไม่ได้ไปเวลาจิตคิดไปยังมีจิตดวงหนึ่งรู้ว่าจิตเราคิดไปนั่นตัวนั้นมันอยู่ดวงจิตที่รู้อยู่นั่นมันอยู่ในตัวอยู่ในกายนี่แหละมันออกไปไหนไม่ได้ตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณมาเกิดในท้องแม่ก็จิตดวงนี้แหละมันมายึดเอาถือเอาก้อนธาตุดินน้ำไฟลมที่มาสมมติว่าเป็นตัวเราเป็นของเราอยู่นี่ ดวงจิตอันนี้มันยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายในแต่มันไม่ให้มองเห็นหน้าเห็นตาของดวงจิตอันนั้นมันคอยอำพรางปิดบังไว้ไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นให้เห็นตาอารมณ์ที่ความต้องการไม่ต้องการภายนอกฟุ้งซ่านรำคาญไปต่างๆนานาไม่สงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเวลาปฏิบัติบูชาภาวนาท่านจึงให้รวมเข้ามาสงบเข้ามาไม่ให้มันไปสิ่งใดอยู่นอกกายนอกใจแล้วตัดทิ้งวางทิ้งละทิ้งดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอาจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ภาวนาพุทโธอยู่ภายในรวมกำลังในจิตใจดวงนี้ให้ตั้งมั่นลงไปในหัวใจเมื่อมารวมมาสงบได้ในดวงจัดจิตดวงใจแล้วชื่อว่าเป็นต้นทางที่จะดำเนินเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ภัยในวัฏฏะสงสารนั้นไม่ใช่เป็นความคิดความอ่านภายนอกมันเป็นความสงบภายในเมื่อจิตดวงนี้มีความสงบแล้วจิตดวงนี้มันก็มีปัญญามีความฉลาดมีความสามารถอาจหาญไม่ท้อแท้อ่อนแอไม่กลัวสังขารมารกิเลสมารจนกระทั่งร่างกายก็ไม่กลัวมันเจ็บมันไข้มันแก่มันชรามันแตกมันตายก็มันแตกตายเองเราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำลายตัวเองจะไปกลัวทำไมพระพุทธเจ้าท่านให้เตือนใจของผู้ปฏิบัติว่าเวลาเราตั้งใจปฏิบัติบูชานั้นจงให้มีสัจธรรมอธิษฐานธรรมในจิตในใจของตนอย่างว่าในวันหนึ่งก่อนที่จะหลับจะนอนนั้นจะต้องตั้งสัจอธิษฐานใจไว้ว่าเราจะต้องกราบพระไหว้พระสวดมนต์นั่งบริกรรมภาวนาให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายเสียก่อนปฏิบัติบูชาก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนตั้งใจว่าอย่างนั้นอธิษฐานตัวอธิษฐานใจว่าอย่างนั้นแล้วเวลาถึงเวลาทำเวลาปฏิบัติมันจะมีแหละที่ว่ามารสังขารมารขันธมารมันอ้างเข้ามาอย่างว่ากายสบายพอนั่งภาวนาได้ก็นั่งมันนั่งภาวนาไม่ได้ก็อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนนอนก็ให้ภาวนาได้ทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาได้เดินก็ภาวนาได้ไปรถไปลาก็ภาวนาได้คือมันขึ้นโยกับความตั้งใจของผู้ภาวนานั้น
เมื่อมีความตั้งใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวแล้วมันทำได้ทางนั้นคือมันใจเป็นผู้ประกอบกระทำถ้าใจไม่ตั้งแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่ได้ทางนั้นแหละเรียกว่าใจไม่เอาใจไม่ตั้งใจไม่ภาวนาเพราะในตัวคนเราคนหนึ่งคนหนึ่งนั้นจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจนั้นมันเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วในดวงจิตดวงใจอันนี้ถ้าผู้ใดมารวมจิตรวมใจดวงนี้ได้ไม่ให้ฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่นรักษาศีล 5 ศีล 8ก็ตั้งใจรักษาจริงๆรักษาศีล 10 ศีล 220ก็ตั้งใจรักษาจริงๆฟังธรรมก็ตั้งใจฟังด้วยดีปฏิบัติธรรมะก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมะจริงๆเมื่อความตั้งใจอันนี้มั่นคงลงไปในดวงใจแล้วใจดวงนั้นมันก็จะมีกำลังมีความสามารถศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาภาวนามันก็เกิดขึ้นในจิตใจดวงนั้นเมื่อจิตใจดวงนี้มีศรัทธาปัสสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติธรรมะใจมันเชื่อเลื่อมใสแล้วกายเขาไม่ว่าความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวของกายก็ไม่เป็นอุปสรรคความเจ็บไข้ได้ป่วยของกายก็ไม่เป็นอุปสรรคถ้าจิตมันเชื่อมั่นลงไปว่าการปฏิบัติบูชาภาวนาเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นจนถึงขั้นจิตใจนั้นเลิกละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสได้ใจมันมีกำลังใจมันมีฌานใจมันมีที่อยู่ใจมีที่โยนที่อาศัยเรียกว่าเป็นพุทธโอสถเป็นธรรมโอสถเป็นสังฆโอสถเป็นยาภาวนาเมื่อมันเป็นยาภาวนาถ้าใจอันนั้นมันมีกำลังโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆมันหายไปเองโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะมาเกิดมาขึ้นมาใหม่มันก็เกิดไม่ได้ด้วยบุญบารมีที่ตั้งใจปฏิบัติภาวนาอันนั้นมันป้องกันภัยอันตรายในตัวจิตใจของผู้นั้นก็มีกำลังมีความสามารถอาจหาญเรียกว่าไม่เลาะและหวั่นไหวทำจริงปฏิบัติจริงทำจริงเมื่อทำจริงๆผลก็ย่อมปรากฏจริงขึ้นมาในจิตใจนี้มันขึ้นกับดวงจิตดวงใจทางนั้นจึงได้กล่าวกันมาเสมอว่าจิตนั้นมันเป็นนายกายนี้มันเป็นบ่าวไพร่ราษฎรเหมือนสมัยราชาธิปไตยพระเจ้าแผ่นดินเป็นใหญ่ในชีวิตของราษฎรไพร่ฆ่าแผ่นดินเจ้านายใช้อย่างไรได้ทางนั้นจิตกับกายนี่ก็เหมือนกัน ถ้าหาว่าจิตมันเป็นนายอยู่แล้วกายมันเป็นบ่าวไพร่ราษฎรเราพาทำอะไรมันทำทางนั้นรูปร่างกายมือเท่าตัวตนจิตใจมันพาทำบาปมันก็ทำเหมือนคนทั้งหลายเขาที่ทำบาปก็ใช้กายวาจาอันนี้แหละไปทำบาปมันก็ไม่กลัวทำบาปมันก็ไม่กลัวทำได้เพราะว่าจิตมันเป็นบาปจิตมันเป็นนายบาปนายไม่ภาวนามันก็ใช้กายไปในทางที่ผิดมันก็เกิดความเดือดร้อนในตัวขึ้นมาภาวนายคือใจนี่แหละมานึกมาเจริญภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นรวมจิตใจของตนลงไปให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวจริงๆในหัวใจเมื่อใจมันสงบตั้งมั่นแล้วอะไรมันก็มั่นคงไปหมดท
ทำอะไรมันก็มั่นคงทำจริงพูดอะไรมันก็พูดแต่ความสัตย์ความจริงคิดอะไรมันก็คิดแต่ภาวนาในจิตในใจสิ่งที่ไม่ดีมันรู้มันเลิกละออกไปจึงได้ชื่อว่าความตั้งใจมั่นเมื่อจิตใจมันมั่นคงหนักแน่นไม่หลงไหลไปตามอาการภายนอกจิตมันก็หนักแน่นมั่นคงไม่ใช่มันมาจากที่อื่นมันมาจากจิตใจที่ตั้งมั่นนั่นเองจึงมีวิธีการบริกรรมภาวนาบทใดบทหนึ่งข้อใดข้อหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นเครื่องกำหนดพิจารณาวิธีใดที่จะรวมเอาจิตใจของตนให้สงบระงับได้ก็ต้องตั้งใจปฏิบัติรวมจิตใจเข้ามาใจคนเรานั้นมันอยู่ภายในก็จริงแต่ว่าถ้าขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญามันออกไปภายนอกหลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์สิ่งที่จิตมันหลงก็หลงอยู่ในอายตนะทั้งหลายเวลามันตากระทบรูปหูกระทบเสียงจิตไม่ตั้งมั่นแล้วมันก็หลงไปส่วนดีก็หลงไปเหลี่ยมอย่างหนึ่งส่วนไม่ดีมันก็เกลียดทางไปอีกอย่างหนึ่งผลที่สุดจิตใจอันนั้นมันก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาจะนั่งสมาธิภาวนาให้มันสงบระงับก็ไม่ได้เพราะตัวปรุงแต่งมันคอยมาแย่งที่นั่งแย่งที่อยู่เสมอมันจะให้หยุดให้ยั้งไม่ให้ทำพระพุทธเจ้าเมื่อวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้จึงชื่อว่าลบกับพญามารว่างั้นพญามารยกขโยงใหญ่มาลบแท่นบัลลังก์พระพุทธเจ้าหมายจะให้พระพุทธเจ้าเลิกล้มภาวนาแต่พระองค์ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานลงไปว่าไม่หวั่นไหวกิเลสไม่ตายเราก็เอาที่นี่แหละเป็นที่ตายมันตั้งใจลงอย่างนั้นเมื่อนำพระทัยใจพระพุทธเจ้าตั้งใจมั่นลงอย่างนั้นแล้วกิเลสมารสังขารมารทั้งโลกก็บ่สามารถที่จะมาทำลายความตั้งมั่นของพระพุทธเจ้าเราได้พระองค์ก็ภาวนาสงบจิตสงบใจลงไปในอานาปานลมหายใจจนจิตใจตั้งมั่นเต็มที่แล้วในคืนวันนั้นก็ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกก็คือว่าพระองค์ตัดกิเลสความโกรธนั่นเองตัดกิเลสความโลภนั่นเองตัดกิเลสความหลงนั่นเองไม่ยอมให้กิเลสเหล่านี้เข้ามาเป็นเจ้าใหญ่นายโตอยู่ในหัวใจท่านไล่ออกหนีไล่ออกจากกายวาจาจิตของพระองค์หมดมันจะไปโยที่ไหนก็ช่างมันไม่เสียดายตายอยากภาวนาอยู่ในใจของพระองค์จิตใจของพระองค์ก็แก้วกล้าสามารถรู้จักเล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถกิเลสในหัวใจกิเลสเหล่านี้ก็อยู่ในใจพระพุทธเจ้าไม่ได้มันก็มาอยู่ในใจพวกเราทั้งหลายอีกแต่พวกเราทั้งหลายนี่มันเป็นมิตรเป็นสหายกับกิเลสมารเอากิเลสมารขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นตัวขึ้นกายขึ้นวาจาขึ้นจิตขึ้นใจยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษในการที่หลงไหลไปตามกิเลสมารสังขารมารเหล่านี้จึงไม่มีทางที่จะสู้กับพญามารได้พระพุทธเจ้าสู้ได้พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลท่านสู้ได้ท่านละได้พระพุทธเจ้าละกิเลสราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดพระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลท่านก็ละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไปได้อะไรเป็นผู้มาละก็จิตใจที่ภาวนานี่แหละคือใจไม่หลงไปตามมารกิเลส
ไม่หลงไปตามกิเลสความโกรธโลภหลงนั่นเองท่านเพียรพยายามแยกจิตใจให้มาสงบตั้งมั่นภาวนาอยู่ในดวงใจเวลาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายท่านก็ไม่ยึดไม่ถือคือท่านเห็นไปอีกอย่างหนึ่งเห็นว่ารูปประขันธ์ร่างกายสังขารอันนี้นั้นมันไม่ใช่ตัวเรามันธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุกิเลสตัณหาเมื่อจิตใจคนเรายังมีกิเลสมันก็มาอาศัยอยู่ในธาตุเหล่านี้ยินดียินร้ายไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจยินดียินร้ายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ใจมันไม่สงบใจมันไม่เป็นดวงเดียวเวลาภาวนาข้อแรกท่านจึงให้เอาใจให้เป็นใจเดียวเอาใจให้สงบตั้งมั่นให้เป็นหนึ่งเสียก่อนถ้าจิตไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นดวงเดียวแล้วเอาไม่อยู่เอาไม่ได้สงบไม่ลงเพราะมันเป็นหลายจิตหลายใจหลายความคิดฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอำนาจกิเลสเรียกว่ากิเลสมันพาไปกิเลสมันพามากิเลสมันพานั่งพานอนพายืนพาเดินทุกสิ่งทุกอย่างมันอาศัยอยู่กับกิเลสเวลาจะภาวนาปฏิบัติบูชาทำจิตใจให้สงบระงับมันก็เป็นอุปสรรคละบัดมันมาเชี่ยมสอนมาหาทางต้านทานไม่ให้ทำไม่ให้ปฏิบัติไม่ให้ละไม่ให้วางมันให้หลงไหลอยู่กับกิเลสดูกับใจของผู้ใดหลงไหลอยู่กับกิเลสกองไหนกิเลสโทสะจริตเมื่อมันหลงไหลเข้าใจว่าเป็นฤทธิ์เป็นอำนาจมันก็เลิกไม่ได้ละไม่ได้เมื่อคนอื่นเขาทำอะไรไม่ถูกใจก็โกรธคนอื่นเขาพูดอะไรไม่ตรงกับความคิดความเห็นของตัวก็โกรธไม่ว่าคนสัตว์วัตถุธาตุอันใดพอมันทำไม่ตรงกับไอ้โทสะจริตเนี่ยมันโกรธได้ทางนั้นแม้สิ่งที่ไม่มีวิญญาณมันก็โกรธให้เพราะความไม่รู้ในจิตอันนี้เพราะไม่รู้ไม่ละโกรธให้วัตถุเข้าของทุบตีต่อยให้วัตถุเข้าของแตกดับไปเสียหายไปก็มีเยอะแยะนั่นแหละทำไมไม่ทุบต่อยตีกิเลสความโกรธในใจของตนให้มันดับไปหรือบางคนก็เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายคนอื่นผู้อื่นให้เกิดความทุกข์ทรมานก็มีนี่คือว่ามันเมื่อความโกรธขึ้นมาแล้วมันละไม่ได้วางไม่ลงแล้วมันก็ทำไปตามอำนาจความโกรธอันนั้นผลที่สุดก็ก่อกรรมกระทำเข็นไว้ในโลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุดพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเวรทั้งหลายนั้นจะระงับดับได้ก็เพราะไม่ก่อเวรท่านว่าอย่างถ้าก่อเวรกันอยู่ไม่มีทางที่จะสงบได้จะเป็นเวรภายนอกเป็นเวรภายในอันใดก็ตามอย่างเขาด่าเราก็ด่าตอบเขาทำร้ายเราก็ทำร้ายเขาตอบมันก็ไม่จบกันสักทีเมื่อรู้ว่าอย่างนี้แล้วก็ช่างมันความทำใจให้วางเฉยเขาด่าก็ต้องยอมให้เขาด่าบ้างธรรมดาสัตว์โลกเขาไม่รู้ความไม่รู้มันจะดุด่าว่าร้ายป้ายสีไปตามเรื่องจิตเราก็ภาวนาพุทโธอยู่ทำความรู้แจ้งรู้จริงในหัวใจอยู่ไม่ต้องไปเกี่ยวเกาะกังวลเมื่อจิตใจเราไม่ไปเกี่ยวเกาะกังวลแล้วภาวนาอยู่ในใจเวรทั้งหลายมันก็ระงับไปเพราะไม่ได้ก่อเวรใครก่อขึ้นผู้นั้นมันก็ได้รับผลเองเมื่อเราภาวนาอยู่ไม่ได้เจ้าก่อกรรมทำเข็นกับบุคคลผู้ใดเวรมันก็ไม่มีเวรทางกาย
ก็ไม่ได้ทำไม่นั่นก็ดับไปเวรทางวาจาไม่ได้พูดเวรนั้นมันก็ดับไปเวรทางจิตทางใจไม่ได้คิดแต่ภาวนาพุทโธอยู่ในหัวใจเวรทางใจก็ไม่มีบาปทางใจก็ไม่มีบาปทางวาจาก็ไม่มีบาปทางกายก็ไม่ได้ทำเมื่อไม่ได้ทำแล้วบาปนั้นมันจะเกิดเป็นตัวเป็นตนลอยมาจากภายนอกนั้นไม่มีกรรมเวรทั้งหลายแหละความจริงก็คือตัวเองทำมานั่นเองแต่การทำบาปทำอกุศลหรือทำบุญก็ตามมันมีอดีตทำมาอย่างหนึ่งมีปัจจุบันชาตินี้ทำเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งทุกโทษบาปกรรมบางอย่างบางประการนั้นชาตินี้ไม่ได้ทำแต่ชาติก่อนเราเคยทำมาก็มีแต่มันยังไม่ให้ผลมาให้ผลชาตินี้คนไม่ภาวนาไม่ทำใจให้สงบก็มักจะบ่นว่าบาปอย่างนี้กรรมอย่างนี้สิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำทำไมจึงให้ข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเหล่านี้ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างความอยากความต้องการของมนุษย์กันว่ากรรมทั้งหลายนั้นมันพาสัตว์ให้เป็นไปบุคคลทำบาปที่เขาทำไว้นั่นแหละเรียกว่าเป็นกรรมเป็นเวรพาให้ไปสู่นรกไปสู่อเวจีพาให้ตกนรกอเวจีเหมือนพระเทวทัตก็คือว่ากรรมของพระเทวทัตทำกรรมที่พระเทวทัตทำมาแต่อดีตชาติก็นับไม่ถ้วนมาชาติปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าผู้มีรัศมี6 ประการละกิเลสตัดกิเลสหมดแล้วพระเทวทัตมันก็เป็นเหมือนคนตาบอดมองไม่เห็นก็มีแต่จะอิจฉาพยาบาทพระพุทธเจ้าเรื่อยไปจนถึงวัยแก่วัยชราระลึกได้ให้ลูกศิษย์หามมาเพื่อจะมาขอขมาพระพุทธเจ้าเมื่อมาแล้วยังไม่ถึงพระพุทธเจ้าจะเตรียมตัวไปกราบพระพุทธเจ้าขอขมาโทษเพียงแต่ว่าลูกศิษย์ปงหามพระเทวทัตมาแผ่นดินก็อยู่ไม่ได้แยกเป็น2 ข้างพระเทวทัตก็ตกลงไปถึงอเวจีมหานรกคนทำบาปแผ่นดินมันก็แยกให้ตกลงไปสู่อเวจีมหานรกคนทำบาปก็เป็นอย่างนั้นคนทำบุญพระพุทธเจ้าท่านทำบุญท่านให้ทานรักษาศีลภาวนาบารมี10 ประการพระองค์บำเพ็ญมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่เต็มฐานบุญเหล่านั้นก็ส่งพระพุทธเจ้าทั้งที่มีชีวิตอยู่ในโลกก็มีผู้เลื่อมใสศรัทธาทำบุญให้ทานเคารพนับถือทั้งมนุษย์สมบัติทั้งมนุษย์ก็เอาไปทำบุญกับพระพุทธเจ้ามีอะไรก็ถวายพระพุทธเจ้าเป็นทานเทวดาอยู่บนฟ้าบนสวรรค์เวลาพระพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่นฤพานสมบัติของเทวดาดอกไม้เครื่องบูชาก็ดาดเดินกองล้นพ้นนี่แหละเราท่านทั้งหลายการนั่งสมาธิภาวนาหลับตานึกบริกรรมพุทโธอย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เต็มก่อนที่ชีวิตนี้จะแตกดับไปการภาวนานั้นถ้าคิดดูให้ดีมันไม่มีอะไรสิ้นเปลืองไม่เหมือนการทำบุญทำทานการทำบุญทำทานยังหาจตุปัจจัยเครื่องทายทานมาจึงทำได้แต่การนั่งภาวนานี้ไม่ต้องเอาอันไหนเรียกว่าปฏิบัติบูชาภาวนาเอากายวาจาเอาจิต
เอาตัวของเราเท่านั้นไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรจิตใจก็นึกภาวนาพิจารณาสังขารธรรมทั้งหลายมีโลกแต่เรียกว่านามารูปังอนิจจังนามในโลกนี้มันไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าท่านให้กำหนดพิจารณาให้จิตใจมันรู้เห็นไม่ใช่เพียงแต่นึกคิดเลื่อนลอยให้จิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นมันเห็นแจ้งว่าโลกหมายถึงตัวนามหมายถึงจิตสังขารวิญญาณเหล่านั้นมันมีความไม่เที่ยงมันเที่ยงอะไรต้องดูให้ดีมีอะไรมันเที่ยงตรงคงที่มันจึงได้คลอดได้เกิดมาเมื่อเกิดมาแล้วคลอดมาแล้วเป็นทารกตัวน้อยนิดเดียวความไม่เที่ยงอันนั้นเองมันก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาด้วยอาศัยบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าช่วยดูแลให้มนุษย์คนเรานั้นไม่เหมือนสัตว์สิ่งเดรัจฉานถ้าเกิดมาไม่มีผู้ดูแลรักษาให้ตายทุกรายไปหากินเองไม่ได้แต่สัตว์บางประเภทพอเกิดมาแล้วมันหากินเองมีชีวิตในโลกไปได้แต่มนุษย์ไม่ได้ตายนี่ก็บิดามารดาท่านจึงว่าเป็นเจ้าบุญเจ้าคุณของลูกเต่าหลานเหลนจะต้องช่วยดูแลท่านถ้าท่านยังมีอยู่มันเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหนความตายมันเที่ยงหรือมันแน่นอนไหมเด็กมันตายได้ไหมก็ย่อมรู้ได้เข้าใจว่ามันตายได้เหมือนกันนุ่มแน่นแข็งแรงมันตายได้ไหมตายได้เวลามันจะตายเหตุแห่งความตายนั้นมันมากมายหลายอย่างหลายประการจนกระทั่งนับไม่ได้นั่งอยู่ดีๆมันก็ตายได้เกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาก็ตายได้เส้นโลหิตแตกมันก็ตายได้มันตายได้ทั้งนั้นคนผอมก็ตายได้คนอ้วนท้วนก็ตายได้หญิงก็ตายได้ชายก็ตายได้นักบวชก็ตายได้นักบ้านก็ตายได้เวลามันจะตายขึ้นมานอนอยู่ดีๆมันก็ตายพระบางองค์นอนอยู่ดีๆมันตายขึ้นมาได้ผู้คนยิ่งมากมายหลายร้อยหลายพันนอนหลับลักตายนอนหลับไปแล้วก็ตายไปเลยคนอื่นไม่รู้ก็มีแม่บางรายเพื่อนมิตรสหายลูกก็แก้ไม่ตกก็ไปตายได้เหมือนกันความตายนี่แหละท่านว่านั่งอยู่ดีๆก็ตายได้นอนหลับอยู่ดีๆก็ตายได้ยืนอยู่ดีๆก็ตายได้เดินไปมาที่ไหนก็ตายได้ไปรถไปเรือก็ตายได้ความตายนี่ไม่มีใครหลบหลีกได้เพราะว่ามันมีบุพกรรมเก่าที่ตัวทำมาเมื่อทำบาปอกุศลอันใดไว้บาปอกุศลอันนั้นแหละมันก็ตามคอยหาจังหวะหาโอกาสเมื่อได้โอกาสได้จังหวะมันก็เข้ามาทำลายชีวิตนั่นทางแก้ไขไม่ต้องไปคิดแก้ใจนั่นใจความโกรธไม่ให้มีใจความโลภความอยากได้ไม่ให้มีใจความหลงไม่ให้มีในใจเมื่อไม่ให้มีให้ใจมีอะไรก็มีบริกรรมภาวนามรณะกรรมฐานก็ได้พุทโธก็ได้ความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นบทภาวนาได้ทั้งนั้นกำหนดเข้าไปเถิดมันเป็นอุบายภาวนาทางนั้นเห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นจากกิ่งก้านก็กำหนดให้มันทันว่านั่นใบไม้มันยังร่วงหล่นได้ตัวเราคนหนึ่งนี่มันก็เหมือนใบไม้ร่วงหล่น
มันยังไม่ล่วงหล่นแต่มันก็หล่นอยู่แต่ไม่เห็นหล่นจากท้องแม่ออกมาหล่นจากทารกออกมาแล้วก็แก่ชราไปตามเรื่องผลที่สุดก็ไปถึงวันตายเมื่อตายแล้วมันก็ไม่รู้ก่อนที่ยังไม่ตายนะมันรู้จักอะไรต่อมีอะไรความทุกข์ความเดือดร้อนมันไปอยู่ในจิตท่านจึงเปลี่ยนเอาจิตใจอันนี้มาภาวนาปฏิบัติบูชาทำความเพียรโยในจิตใจของเราทุกคนให้ได้อย่าไปปล่อยปละละเลยตามอำนาจกิเลสธรรมดากิเลสนั้นมันเป็นมารมันเป็นผู้ฆ่าผู้ทำลายอย่างว่าคนเราอยู่ดีๆพอมารคือความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงเข้าหรือมารคือความตายมาถึงเข้าแล้วมัจจุมารความตายนั้นเรียกว่ามัจจุคือความตายเมื่อมาถึงเข้าแล้วเราจะไปร้องขอให้บุคคลผู้อื่นมาช่วยมาให้ข้าพเจ้าตายมันก็ร้องได้ขอได้แต่มันไม่ฟังถ้ามันฟังก็ไม่มีคนตายถ้ามันฟังก็ไม่มีคนแก่ถ้ามันฟังก็ไม่มีคนเจ็บมันไม่ฟังนั่นแหละมันจึงเจ็บไข้ได้พยาธิมันไม่ฟังนั่นแหละคนเรามันจึงแตกจึงตายเราอย่ามาย่อท่อในหัวใจให้เลือดลึกขึ้นโยนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจของตัวเองให้ได้หลักมันมีอยู่ที่ตรงนี้ตรงที่ว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสละให้หมดให้สิ้นให้ผ่องใสสะอาดอันใดที่เป็นความขุ่นข้องหมองใจอยู่ภายในไม่ให้มีเลิกละปลดปล่อยออกไปทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ไม่นิ่งนอนใจเมื่อจิตใจอันนี้แหละมีความสงบตั้งมั่นได้มากน้อยเท่าไรจิตใจดวงนี้มันก็มีสติความระลึกได้เป็นมหาสติปัฏฐานเป็นสมาธิคือจิตของบุคคลผู้ภาวนาก็จะตั้งมั่นลงไปไม่งอนแง่นคอนแขนไม่ยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในเราในของเราเพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราตัวเราโดยสมมุติตัวแท้มันไม่ใช่ของเราเรามาอาศัยเขาอยู่ชั่วระยะที่เขาเป็นไปได้เท่านั้นแล้วก็ดูเมื่อเราเกิดมาทุกคนมีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวมาไม่มีเลยเวลาคนที่เขาตายไปก่อนพวกเราทั้งหลายเขาเอาสมบัติพัสถานอะไรไปได้ไม่มีเลยไม่มีใครเอาไปได้ตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้สรีระร่างกายนี้ก็อาศัยบุคคลที่เขายังไม่ตายเผาผีจีกระดูกไปตามเรื่องส่วนดวงจิตดวงใจใครทำบุญไว้ก็ไปสู่บุญกุศลใครทำบาปไว้ก็ไปสู่บาปบุคคลผู้ใดมีความหมั่นขยันภาวนาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงให้เบาบางจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไปจิตใจของผู้นั้นเมื่อถึงข่าวแตกดับก็เข้าสู่นิพพานเรียกว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขไม่ต้องมาทุกข์ในจิตในใจการบำเพ็ญภาวนาในทางพุทธศาสนานี้จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติให้มันต่อเนื่องกันไปให้มันสืบเนื่องกันไปไม่ให้มันขาดระยะถ้ามันขาดระยะก็มันไม่ต่อเนื่องอะไรมันก็ขาดเป็นวรรคเป็นตอนสมาธิมันก็ไม่ต่อปัญญาก็ไม่ต่อสติก็ไม่ต่อเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นกลมเกลียวกันแล้วมันก็จับที่ไหนไม่ได้
มีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านรำคาญก็เลยเข้าใจผิดคิดหลงต่อไปอีกไม่มีที่จบที่สิ้นเมื่อผู้มาภาวนาทำใจให้สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในหัวใจของตนได้แล้วนั่งที่ไหนก็ภาวนาที่นั้นยืนที่ไหนก็ภาวนาที่นั้นเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาที่นั้นพุทโธที่นั้นนอนอยู่ก็ภาวนาในเวลานอนพระพุทธเจ้าทรงเตือนแล้วว่านอกจากภาวนาให้มันได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแล้วก็ให้ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันไม่ยืดยาวเท่าไหร่ดูที่สูดลมหายใจเข้าไปหมดแล้วก็หายใจออกมาเนลาท่าภาวนาพุทโธภาวนามรณะกรรมฐานได้ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละมีทางที่จะพ้นจากทุกภัยในโลกในวัฏสงสารไปได้ถ้าหากว่าหมดวันก็ไม่ได้นึกไม่ได้เจริญหมดเดือนหมดปีก็หมดไปแก่ชราแก่เฒ่าผมงอกฟันหลุดผลที่สุดก็ตายทิ้งเปล่าๆภาวนายังไม่ได้ทำความเพียรยังไม่ได้ยังลงสู่จิตใจใจอันนั้นก็มีแต่ความมืดมนอนทการวุ่นวายอยู่ในกิเลสกามวัตถุกามไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงไปได้ก็มีแต่ความหลงความไม่รู้ในตัวในใจอยู่ตลอดเวลาผู้ภาวนาท่านจึงไม่ให้เลือกการไม่ให้เลือกเวลาภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจไม่ได้อะไรก็พุทโธพุทโธในใจนะตั้งใจนึกน้อมให้จิตใจสงบตั้งมั่นลงไปจนจิตใจสงบได้จริงเมื่อใจของผู้ใดสงบได้จริงนั้นไม่ต้องไปถามคนอื่นมันรู้ในใจรู้ในตัวเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นมันก็เย็นสบายในดวงใจนั้นภาวนาได้ไม่ท้อแท้อ่อนแอในตัวในใจเพราะว่าใจมันภาวนาได้ภาวนาอยู่ภาวนาสงบระงับได้มันก็เห็นแจ้งในจิตใจของผู้ภาวนานั้นไม่ใช่ว่าผู้เราภาวนามันไปผู้อื่นได้รับไม่อย่างใครภาวนาผู้นั้นก็ได้รับเปรียบเหมือนอย่างว่าใครรับประทานอาหารคนนั้นก็อิ่มคนไม่รับประทานอาหารแม้ร่างกายจะนั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าความหิวโหยโลยแรงมันก็มีอยู่ที่ผู้ไม่ได้รับประทานอาหารจิตใจที่ภาวนาจิตใจที่บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนานี่ก็เหมือนกันถ้าใจไม่ภาวนาใจวุ่นวายภายนอกมันก็เอาละวุ่นวายอยู่อย่างนั้นหลงอยู่อย่างนั้นติดอยู่อย่างนั้นคล้องอยู่อย่างนั้นไม่มีใครจะไปแก้ได้ตัวเองไม่แก้ตัวเองใจตัวเองไม่ละกิเลสในใจของตัวเองมีแต่จะสร้างกิเลสสร้างจิตใจอันเป็นภพเป็นชาติให้ต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วว่าตามอำนาจของตัณหานัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีกิเลสตัณหานั้นไม่มีเมืองพอมีเท่าไรมันก็ไม่พอดีเท่าไรก็ไม่พอตายแล้วก็มันก็ยังไม่พอมันเกิดมาพบใหม่ชาติใหม่อีกก็วุ่นวายอย่างที่เราเป็นอยู่นี่แหละฉะนั้นการที่เรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะมัวมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับกิเลสของโลกนี้ไม่ได้เราจะต้องทำความดีให้พร้อมมูลบริบูรณ์ได้แก่การปฏิบัติภาวนาการภาวนานี้ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคถ้าเราตั้งใจจริงๆคนไม่ตั้งใจต่างหากมันมีแต่อุปสรรคมีแต่สิ่งที่จะมากีดกันไม่ให้ทำความจริงนะมันเป็นที่จิตถ้าจิตมันแน่วแน่มั่นคงตั้งอกตั้งใจทำจริงๆแล้ว
อุปสรรคต่างๆมันก็ผ่านเข้ามาไม่ได้เพราะจิตของผู้นั้นมันมีความคิดนึกปรุงแต่งภาวนาอยู่ไม่ได้ท้อถอยไม่ได้ฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่นพุทโธก็อยู่ที่ใจธัมโมก็อยู่ที่ใจสังโฆก็อยู่ที่ใจกรรมฐาน40ก็อยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่ในกายวาจาจิตของเราทุกคนแล้วจิตใจของผู้นั้นมันก็สงบระงับเย็นสบายเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ชั่วให้กลายเป็นดีไปได้ฉะนั้นอุบายธรรมโดยย่นย่อนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาและในขณะนี้ก็ให้เป็นการปฏิบัติบูชาไปในตัวคือว่าให้เราท่านทั้งหลายนั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตาเวลานี้ไม่ดูอะไรแล้วดูใจเอาตาใจดูจิตดูใจน้อมนึกลำลึกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เนี่ยว่าพุทโธพุทโธพุทโธในใจในขณะที่เรานึกพุทโธอยู่ให้สังวรระวังรักษาจิตไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆเวลานี้ให้ถือว่าเราฝึกสติให้เต็มที่สตินี้ท่านว่าสติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมสติปัฏฐานนี่แหละถ้าหากว่านึกอยู่เสมอภาวนาอยู่ทุกเวลาสตินี้ก็จะกลายเป็นมหาสติปัฏฐานมหาเรียกว่าใหญ่ใหญ่เรียกว่าไม่ลุ่มหลงนึกได้เจริญได้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเวลานี้จงรวมจิตใจเข้ามาภายในจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้วไม่ต้องไปให้มันเป็นทุกข์จิตใจตามอารมณ์กิเลสละวางเสียมาทำจิตใจในเวลานี้ให้สงบระงับตั้งมั่นการที่จะทำจิตใจของตนให้สงบระงับตั้งมั่นนั้นต้องทวนกระแสจิตกระแสใจคือไม่ปล่อยให้มันเลื่อนลอยไปตามอำนาจกิเลสทวนกระแสขึ้นมาตั้งใจขึ้นมาระวังอย่าให้ความง่วงเหงาหาวนอนเข้ามาทับถมจิตถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนนี้เป็นนิวรณ์ตัวสำคัญ
เมื่อเข้ามาทับถมจิตใจผู้ใดแล้วการฟังธรรมก็ไม่ได้ยินจะจดจำอะไรก็ไม่ได้เรื่องคือความง่วงเหงาหาวนอนเข้ามาทับถมจิตในเวลาที่ปฏิบัติบูชาภาวนาจะนั่งในโมคณะนั่งในตัวเราคนเดียวที่อยู่อาศัยก็ตามต้องให้รู้จักปล่อยวางอารมณ์อดีตอนาคตออกไปให้หมดสิ้นก่อนแล้วก็ปัจจุบันธรรมคือในขณะนี้เวลานี้ให้จิตใจดวงนี้มีสติขึ้นมามีสมาธิตั้งมั่นลงไปให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันกิเลสมารสังขารมารในจิตใจของตนให้ได้อย่าได้ขาดสติของเราถ้าขาดสติแล้วจิตก็ลุ่มหลงมัวเมาไปในที่ต่างๆถ้ามีสติความระลึกอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เราทำอะไรเดี๋ยวนี้เราพูดอะไรเดี๋ยวนี้เราคิดอะไรจิตใจมันหยุดมันอยู่หรือยังตัวปัจจุบันธรรมนี่แหละเป็นธรรมอันไม่งอนแง่นคลอนแคลนผู้ใดรวมจิตรวมใจของตนลงไปในปัจจุบันในนี้จิตใจย่อมสงบระงับได้คือดวงจิตใจคนเรานั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวันมะอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีเพราะว่าจิตนี้เป็นธาตุนามธรรมไม่ต้องไปหาเป็นรูปร่างสีสันฐานถ้าผู้มีปัญญาหน่อยเวลาฟังธรรมเสียงที่ท่านชี้แจงแสดงมันลอยไปในอากาศไปเข้าหูไปรู้ในจิตดวงจิตที่รู้ว่าท่านชี้แจงแสดงอย่างโน้นอย่างนี้นั่นแหละคือว่าจิตเมื่อกระทบไปที่นี้เข้าที่นี้แล้วก็รู้สึกได้จิตนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมารู้สึกไม่ใช่มันมีจิตดวงผู้รู้อันนี้อยู่ในตัวในกายนี่มานมนานนับไม่ถ้วนแล้วเมื่อความรู้สึกรับรู้ที่ไหนให้สังเกตในจิตนั้นก็รวมจิตใจไปตั้งอยู่ในที่นั้นตั้งอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ตลอดเวลาเมื่อตั้งลงไปรวมลงไปในที่นี้ได้จิตใจก็ย่อมเย็นสบายไม่มีความทุกข์ความร้อนประการใดถ้ามันทุกข์ร้อนอยู่ก็คือว่ามันยึดอารมณ์ถืออารมณ์อยู่ในตัวในใจถ้าไม่ยึดถือแล้วจิตดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนก็รวมกำลังลงไปที่นั้นให้มันสงบระงับเยือกเย็นสบายลงไปและในร่างกายสังขารของเรานี้ก็ต้องกำหนดพิจารณาบ้างให้พิจารณาลงไปคือว่าจิตมันหลงโลกปัจขันธ์จิตมันหลงร่างกายถ้าเราดูร่างกายนี้มีอะไรบ้างอาการ32ต้องดูไปทีละอย่างละอย่างจนมันแจ่มแจ้งชัดเจนทวนกลับไปกลับมาจนชำนิชำนาญจิตใจก็จะมีความสงบตั้งมั่นขึ้นไปโดยลำดับจิตนั้นไม่ต้องไปหาที่อื่น ไม่ได้อยู่ใต้น้ำใต้ดินบนฟ้าบนอากาศอวกาศหากมีโยปริมณฑลหนังหุ้มโยเป็นที่สุดล่อ
เกษาผมโลมาขนนักขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเลือนะฮารูเอ็นอธิกระดูกอธิเมนชางเยื่อในกระดูกวักกังม้ามหัตยังหัวใจยะกานังตักกิโลมกังผังผืดปิอากังไตปัปภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตักุนังไส้น้อยอุทริยังอาหารใหม่กาลีสั่งอาหารเก่ามัทธเกมัทธลงคังเยื่อในสมองศีรษะปิดตังน้ำดีเสมหังน้ำสะเลปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอัจฉุน้ำตาวะสาน้ำมันเหลวเขโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกลาสิกาน้ำไขข้อมุดตังน้ำมูกอาการ32นี้ก็ให้กำหนดพิจารณาดูกิเลสราคะโทสะโมหะเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในตัวในใจเพราะไม่ได้พิจารณาดูร่างกายสังขารของตัวเองที่จิตมาอาศัยอยู่ก็เห็นแต่ผิวเผินเห็นแต่ผิวหนังถ้าดูให้เห็นภายในจนเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองทุกโพโลหิตเต็มไปหมดในร่างกายสังขารนี้ที่เราว่าสวยว่างามนั้นความจริงมันไม่สวยไม่งามอะไรเลยจิตอวิชชาตัณหาต่างหากมันหลงอยู่มันติดอยู่ข้องอยู่มันก็เลยเป็นเหตุให้จิตใจลุ่มหลงมัวเมาดิ้นรนวุ่นวายไปตามกามตัณหาวิภวะตัณหาไม่มีที่สิ้นสุดมันดิ้นไปมันหลงไปอย่างนั้นแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเอามาพินิจพิจารณาจนเข้าใจขึ้นมาเป็นพิเศษของตัวเองไม่ใช่เพียงแต่ว่าตามตำราไปท่านว่าอย่างไรปริยัติธรรมมีอย่างไรก็ว่าไปจุดปฏิบัติไม่ได้หมายอย่างนั้นคือต้องการความรู้แจ้งรู้จริงไม่ได้หมายเอาอย่างอื่นเอาความรู้แจ้งรู้จริงในจิตใจให้จิตใจมันรู้มันเห็นเมื่อจิตใจรู้แจ้งมันไม่เหมือนธรรมดาเรียกว่าจิตใจมันแจ้งขาวไปด้วยที่เศร้าเหงานอนหายไปด้วยความฟุ้งซ่านรำคาญต่างๆนานาก็หายไปด้วยกิเลสความโกรธมันก็หายไปได้กิเลสความโลภมันก็หายไปได้กิเลสความหลงมันก็หายไปได้เพราะมันรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมในธรรมะปฏิบัตินั้นฉะนั้นการรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังให้มีความสามารถอาจหารในการปฏิบัติบูชาภาวนานี้จะต้องตรวจกายพิจารณากายนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้จิตมันไม่เห็นกายกายอันเต็มไปด้วยปุโพโลหิตก็มองไม่เห็นกายเป็นปฏิกูลสัญญาเป็นปฏิกูลไม่สวยไม่งามจิตมันก็ไม่เห็นเมื่อจิตมันไม่รู้ไม่เห็นในกายมันก็มัวเมาลุ่มหลงมัวเมาเพราะมันเห็นว่าเป็นของสวยของงามมันสวยที่ไหนมันงามที่ไหนต้องทำภาวนาเพียรเพ่งดูในจิตตัวคนเรานี่เท่ากันกับว่าเป็นบาดเป็นแผลอยู่9 แห่งทะลุปุโปร่งไปหมดก็ว่าได้แต่ว่าเมื่อจิตมันลุ่มหลงมัวเมาแล้วกำหนดพิจารณาไม่ได้
จิตหลงอันนั้นก็พาให้จิตอันนี้หลงไปต่อไปไม่มีที่จบที่สิ้นท่านจึงให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเริ่มตั้งแต่พุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่คนอื่นปฏิบัติยิ่งเจริญภาวนาเท่าใดจิตใจมันก็มีกำลังเมื่อใจมีกำลังมีความสามารถอาจหาแล้วสิ่งที่เรียกว่ายากก็ไม่มีอะไรยากสิ่งที่เราคิดว่าเหลือวิสัยก็ไม่เหลือวิสัยอยู่ในวิสัยทุกคนจะทำได้ทั้งนั้นโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ